ด้วยกันหรือเปล่าเราไปด้วยกันไหมไม่เห็นอะไรที่บ้านไม่มีให้ดูไปนอนรับไอสายหมอกไปกอดไออุ่นป่าเขาไปค้นหาความต้องการของชีวิตเราที่แท้เพราะความสุข